วันนี้คนเยอะมากต้องต่อแถวซื้ออาหารยาวมากเลยคิวยาวมากกินซอสช่ำๆเย็นมากนี่อันนี้เงินเป็นรูปลิงนะคะจะแข็งแล้วข้างหลังก็จะเป็นเวทีดนตรีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจ๋าก็จะไปเที่ยวที่งานฟู้ดทรัคใกล้ๆบ้านค่ะคราวที่แล้วเนี่ยจ๋าก็ไปมาแล้วรอบนึงนะคะแต่ว่ายังกินไม่สาแก่ใจเพราะว่ารถขายอาหารนะคือเยอะมากวันนี้ก็จะกลับไปกินดีค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานนะคะคนเยอะมากเลยค่ะแถมลมก็พัดแรงมากนี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะตอนที่จ๋ามาถ่ายคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นเวลาประมาณบ่าย2 โมงวันนี้คนเยอะมากร้านขายอาหารก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจ๋าขอเดินดูก่อนว่าวันนี้จะกินอะไรหิวมากวันนี้จะกินให้สะใจเลยระหว่างที่เดินหาของกินจ๋าจะโชว์ให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะวันนี้ทุกคนมาที่นี่เพื่อกินอย่างจริงจังดูจากจำนวนผู้คนแล้วน่าจะมากกว่าเมื่อวานถึง10 เท่าเลยค่ะโชคดีที่จ๋ามาเมื่อวานรอบหนึ่งเมื่อวานคือไม่ต้องต่อแถวยาวขนาดนี้ค่ะวันนี้คนเยอะมากต้องต่อแถวซื้ออาหารยาวมากเลยเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะโหยกลิ่นอาหารคือหอมมากตอนนี้กลิ่นปิ้งย่างนี่นะคะเห็นรถขายเอ็มปานาดาคนไม่เยอะเดี๋ยวไปลองกินเอ็มปานาดาดีกว่าเดี๋ยวต่อแถวกันนะคะเดี๋ยวจะซื้อเอ็มปานาดาและนี่มันคือเอ็มปานาดาของโคลอมเบีย Hola quiero empanada de pollo una empanadita de pollo tarjeta o efectivo efectivo นี่นะคะจะสั่งเอ็มปานาดาไก่ 1,500 โคโรเนสโอ้โอเค gracias de pica este no pica โอเคนี่ได้แล้วมันมีซอสด้วยนะคะซอสเผ็ดกับซอสไม่เผ็ดนี่นะคะเอ็มปานาดาที่จ๋าเพิ่งใส่พริกมาเมื่อกี้แต่ว่าพริกที่ประเทศนี้เขาไม่เผ็ดนะคะข้างในจะเป็นเนื้อไก่ค่ะแล้วเหมือนมีมันฝรั่งผสมด้วยอุ๊ยแต่พริกร้านนี้เผ็ดนิดนึงเอ็มปานาดาเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่คนแถบเนี่ยเขาชอบกินกันมากเลยค่ะมันจะทำจากแป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดทอดแล้วก็ใส่ไส้แบบนี้ทอดร้อนๆฟินมากไปกินอาหารอันต่อไปดีกว่าค่ะนี่เห็นร้านไก่ทอดน่ากินนะคะเดี๋ยวเข้าไปซื้อไก่ทอดดีกว่าคิวยาวมากเดี๋ยวขอต่อแถวก่อนBarbacoa, búfalo, mostasamil ranch. Barbecue, búfalo, mostasamil ranch. Chipotle No tengo. Oh, okay. Okay, so buffalo. Búfalo, sí, bien. ได้แล้วนะคะไก่ทอดแล้วก็อันนี้เป็นซอสบัฟฟาโลค่ะเดี๋ยวไปกินกันดีกว่ามากินกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเปิดซอสก่อนจะหาที่นั่งไม่มีนะคะนี่บัฟฟาโลซอสอุ้ยน่องไก่ทอดใหม่ๆเลยนี่อร่อยเผ็ดเปรี้ยวจัดใจมากนะคะกินเฟรนช์ฟรายอร่อยอ่ะเขาใส่ผงอะไรเข้าไปก็ไม่รู้นะคะอร่อยดีอ่ะเนี่ยเป็นเครื่องเทศฟินคุ้มค่ากับการรอนานเมื่อกี้ต่อแถวรอนานมาก
ปีกไก่ลองกินเพียวๆซอสอร่อยอะกินซอสฉ่ำๆฟินมาก เดี๋ยวจ๋าขอกินก่อนนะคะ กินอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นต่อ กินไก่เสร็จแล้วนะคะไปเดินไปตรงนู้นกันต่อดีกว่าค่ะจ๋าว่าจะไปกินเอเชียนสแน็คนะคะ เห็นป้ายเขียนว่าเอเชียนสแน็คแต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้จ๋าก็สั่งเอเชียนสแน็คไปแล้วนะคะ ตรงนั้นแต่ว่าเขาบอกว่ารอ30 นาทีดังนั้นรอต่อไปค่ะ ได้แล้วนะคะเอเชียนสแน็คที่จ๋าสั่งเมื่อกี้จ๋าสั่งเป็นไก่ทอดแล้วก็กุ้งทอดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนคือกุ้งอันไหนคือไก่น่ากินมากเลย มาค่ะมากินกันดีกว่า ไม่รู้ว่าอันไหนไก่อันไหนกุ้งอ่ะนี่ลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะน่ากินมากอันนี้เป็นไก่ทอดอร่อยก็จะมีผักข้างในนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนมายองเนสแต่มันจะเผ็ดๆด้วยอ่ะแป้งนิ่มมากเลยเป็นแป้งซาลาเปานะคะไก่อร่อยอ่ะนี่ดูเฟรนช์ฟรายค่ะเฟรนช์ฟรายอร่อยมากค่ะมันมีพริกปาปริก้าอยู่ด้วยมีซอสด้วยอ่ะเดี๋ยวจิ้มซอสก่อนอันนี้มันเป็นมันฝรั่งสดทอดนะคะอันนี้เจ้าของร้านน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าจะไปสั่งเมื่อกี้เมนูไก่กับกุ้งเขาเขียนว่าเอบิมันเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่ากุ้งนะคะ นี่ดูกุ้งมาเที่ยวที่เทศกาลอาหารนี้นะคะโคตรฟินมีแต่ของกินอร่อยเอเชียนสแน็คเสร็จแล้วไปกันต่อดีกว่าค่ะจ๋าว่าจะไปกินน้ำแข็งใสMascara Rainbow Rainbow, regular o grande? Regular, grande. Regular Finito y leche condensada. ¿Cuánto cuesta? 1600. สั่งแล้วนะคะเดี๋ยวไปยืนต่อแถวอีกแถวหนึ่งเพื่อรับน้ำแข็งใสไปอุ้ยลมพัดเย็นมากแต่ก็อยากกินน้ำแข็งใสไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้กินอาหารเยอะแล้วคอแห้งหาอะไรเป็นน้ำกินก่อนแถวยาวมากรอต่อไปนะคะอีกสักแป๊บหนึ่งคงได้ได้แล้วสีสดใสมากเลยค่ะนี่ค่ะน้ำแข็งใสน่ากินมากดูนมข้นเยิ้มๆอากาศเย็นๆกินน้ำแข็งใสนะคะอร่อยสดชื่นสีฟ้ามันเป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะลองกินสีแดงเหมือนเฮลบูบอยบ้านเราเลยค่ะอร่อยนี่แล้วข้างในมีนมผงด้วยนี่นะคะน้ำแข็งใสใส่นมผงเย็นมากอา
ากาศเย็นๆกินน้ำแข็งใสเย็นตอนนี้มันเย็นขึ้นหัวไปเลยค่ะกินจนปวดหัวไปเลยอร่อยกินน้ำแข็งใสเสร็จแล้วหนาวกว่าเดิมนะคะแวะไปหาอะไรกินต่อดีกว่าอุ้ยตรงนี้มีซิปไลน์ด้วยน่าจะเป็นซิปไลน์สำหรับเด็กมีเด็กๆมาเล่นเยอะเลยBuenas, quiero churro helado. No tenemos, solo rellenos. Es que dejaron el helado afuera. Ojo, es uno relleno. Relleno. Vale, así. Da la pena, nada más. Gracias, provecho. ได้แล้ว นี่นะคะชูรสไส้นมข้นหวาน ตอนแรกแขกจะสั่งชูรสกับไอติมแต่ว่าไอติมหมดเสียใจอ่ะ กินอันนี้ก็ได้น่ากินเหมือนกันดูไส้เยิ้มๆเลยค่ะกินแล้วนะร้อนแค่ใหม่ๆเลยหวานมากดูน้ำตาลค่ะทุกคนน้ำตาลเยอะมากแล้วไอ้นมข้นหวานอันนี้ก็คือหวานสุดๆหวานตัดขาไปเลยแต่แป้งชูโรสมันอร่อยนะคะเพราะเพิ่งทอดใหม่ๆแล้วมันกรอบมากก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะที่มันเป็นแฉกๆเนี่ยมันทำให้แบบน้ำมันซึมเข้าไปทั่วถึงแล้วมันโคตรที่จะกรอบNo salchicha traditional. Tengo salsa de tomate, mayonesa, mostaza, chipotle. Chipotle. Sería 4 colores. Ahorita. นี่อันนี้เงินเป็นรูปลิงนะคะแบงค์5,000ร้านนี้คนไม่เยอะรอแป๊บเดียวน่าจะได้ตอนนี้คือหนาวมากไม่อยากไปร้านที่คนเยอะๆแต่อยากกินทุกคนเมื่อกี้จ๋าสั่งอันนี้นะคะเป็นไส้กรอกเยอรมันแบบ traditional สังเกตอันนี้เยอรมันเป็นธงสีธงชาติเยอรมันป้าอันนี้ก็เขียนว่าอเลมันนะแปลว่าประเทศเยอรมันรอดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงหนาวจะแข็งแล้วทุกคนคือจ๋าชอบงานของกินที่นี่มากเลยแบบรู้สึกเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์เพราะว่ามีแต่ของอร่อยวันนี้เขากินมาหลายอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะกินอันนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าไหวจะกินต่อถ้าไม่ไหวก็พอแล้วเมื่อวานก็กินมาหลายอย่างแล้วนะคะเมื่อวานที่จ๋ากินเนื้อย่างคือดีมากเลยเพราะว่าเมื่อวานไม่ต้องต่อแถวใช่ไหมแต่วันนี้คือคิวยาวมากเป็นชั่วโมงเลยโชคดีที่กินเมื่อวานรอต่อไปโอ้ยเห็นคนข้างหน้าสั่งคือน่ากินมากเลยเมื่อกี้จ๋าสั่งเป็นซอสชิปโปเต้มันเป็นซอสอะไรซอสพริกย่างรมควันเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่าได้แล้วนี่มาลองกินกันดีกว่าค่ะน่ากินมากดูหน้าตาข้างในฮอทดอกมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อบดอยู่ข้างในแล้วก็มีมันด้วยซอสพริกย่างตัวนี้นะคะมันจะเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยตรงนี้มีกระหล่ำสีม่วงดองด้วยค่ะ
กินเลอะมากเลยค่ะดูสภาพ ดูเนื้อข้างในน่ากิน กินไปฟังเพลงไปคือแบบมีความสุขตรงนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มจะเข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะคะ คนก็จะมาทานเบียร์กันอะไรแถวนี้ ที่นี่นอกจากจะเป็นลานกิจกรรมให้ทุกคนมารวมตัวพบปะสังสรรค์กันแล้ว ก็ยังมีคนเอาน้องหมามาเดินเล่นมานั่งเล่นกันเต็มเลยค่ะ ตรงข้างหลังก็จะเป็นเวทีดนตรีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนักร้องมาร้อง แต่จ๋าไม่รอดูแล้วหนาว ทุกคนจะเห็นป๊อปคอร์นมันเป็นสีน่ากินมากเลยอะไปกินป๊อปคอร์นกันดีกว่า อ๋อมันต้องมาต่อแถวซื้อตรงนี้นะคะนี่นะquiero pizza pequeñoนี่นะคะจะสั่งแบบรวมอันเล็กแบบนี้นะคะ จ่ายไป 2,000 โคโลเนตแล้วก็จะได้ถุงแบบนี้ ต่อแถวเอาถุงให้เขา โอเค นี่จะสั่งไปแล้วบอกพี่เขาว่าใส่ทุกอย่างเลยนะคะ พี่เสื้อแดงกำลังใส่ให้ ได้แล้ว เป็นแบบมิกซ์ก็คือรวมทุกอย่างนะคะ มันดูหวานมากเลยนี่น่าจะคาราเมลสตรอเบอรี่หรือเปล่าช็อกโกแลตเขียวๆนี่ไม่รู้อะไรอ่ะ ลองคาราเมลอร่อยค่ะหอมคาราเมลอยากลองอันสีม่วงๆเนี่ยมันคือรสองุ่นอยากกินสีเขียวแต่ว่ามันอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวพยายามล้วงสีเขียวมานะคะร่วงมาเลยนี่สีเขียวมันรสแอปเปิ้ลเขียวเลยอ่ะอร่อยดีเฮ้ยแต่จ๋าชอบสีเนี้ยสีม่วงอ่ะรสองุ่นอร่อยทุกคนคะตอนนี้จ๋าอิ่มมากเลยคือกินไม่ไหวแล้วยังไงก็ขอปิดคลิปตรงนี้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้จ๋าด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย